Good morning ค่ะทุกคนอันนี้เพิ่งกลับมาจากเมืองไทยเลยก็เลยยังเจ็ตแลกอยู่ก็เลยมี energy ตอนเช้าเยอะนิดนึงแต่ว่าวันนี้เราจะมาทำ day in a life vlog ของการเป็น product designer หรือว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่อาจจะรู้จักกันว่า UX UI designer เนาะแต่จริงๆเหมือนกันเลยเราชื่อมาริสานะคะทำงานอยู่ที่ AI startup แห่งหนึ่งที่ San Francisco แคลิฟอร์เนียแต่ว่าตอนนี้เริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบายเพราะว่าอากาศหนาวมากแล้วก็ฮีเตอร์ที่ building ไม่ทำงานก็เลยต้องใส่เสื้อหนาๆนิดนึงวันนี้มี busy day นิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูว่าวันๆเราทำอะไรบ้างเป็นดีไซเนอร์ที่สตาร์ทอัพที่นี่นะคะโอเคเดี๋ยวเรามี stand up meeting ตอนเช้าก็คืออัปเดตความก้าวหน้าของงานแป๊บนึงว่าใครทำงานไปถึงไหนแล้วก็หลัง meeting อันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเลยจาก to do list เอาอันที่ยากที่สุดมาทำก่อนเพราะว่าส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าตอนเช้าเหมือนมีพลังแบบ energy คิดอะไรยากๆมากที่สุดเนาะก็เราเจอกัน after the meeting ค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมา transfer drawing ที่เราเขียนไว้ใน sketchbook เข้าไปในไฟล์ Figma ตอนนี้เราชอบ sketchbook ยี่ห้อนี้มากชื่อ MD Paper มีอันเล็กอันนี้เอาไว้แบบไว้จด to do list อย่างเดียวแล้วผลที่เราชอบดีไซน์ใน sketchbook ก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าเราได้แบบโฟกัสที่ user flow หรือว่าปัญหาของ user จริงๆแทนที่จะมานั่ง worry เรื่อง details เรื่องแบบสีว่าตรง design system หรือเปล่าใช้ component ถูกหรือเปล่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะคิดว่า sketchbook ของ designer มันต้องแบบ colorful แล้วก็สวยมากเลยจริงๆมาแบบ plain มากแบบไม่มีอะไรเลยเละๆเป็นแบบ rectangleเรามีเพื่อนๆถามเข้ามาอยู่เยอะมากเหมือนกันว่าแบบอยากเปลี่ยนสายมาเป็นดีไซเนอร์แต่ยังไม่อยากเรียนคอร์สออนไลน์หรือว่ายังไม่อยากแบบเรียนต่อโทอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า commit to a major มีเคล็ดลับอะไรไหมเพราะว่าส่วนตัวเรามีทริคประมาณ3อันที่อยากแนะนำเพื่อนๆที่คิดจะอยากเปลี่ยนมาสายงานนี้นะคะโอเคทริคอย่างแรกเลยก็คือเราเริ่มแบบรีดีไซน์ของที่เราใช้ทุกวันอย่างเช่นแบบสมมติเราใช้แอป Starbucks สั่งกาแฟทุกวันแล้วก็สกรีนช็อตเริ่มตั้งแต่ very beginning หน้า login หน้า sign up หน้าแบบ set up personal details เอามาเรียงใน Figma เลยแล้วก็เริ่มดีไซน์ตามพูดง่ายๆเลยก็คือแบบให้ copy เอาเลยเพราะว่ามันจะมีอยู่แค่ไม่กี่ UX flow ที่มันแบบมัน universal แบบเกือบทุกแอปมันจะ follow flow แบบนั้นอะแล้วพอเราเข้าใจ basic อันนั้นแล้วอะเราจะทำให้เราแบบดีไซน์ problem set ใหม่ๆที่แบบอาจจะ unique ก็ตอนที่เราเริ่มเรียน product design ใหม่ๆครูเขาก็จะให้แบบนั่ง study e-commerce app another common one ก็คือ transportation หรือว่าจะเป็น Uber Lyft ให้ redesign อะไรที่เราแบบคุ้นเคยอยู่แล้วโอเคทริคที่2ก็คือให้ study design system อย่างเช่นถ้าเราอยาก design แบบ iOS app ก็ต้องไป study ของ Apple แต่ว่าถ้าใครอยากแบบเป็น voice UI designer Alexa พวก Siri อะไรพวกเนี้ยเขาจะมี separate แบบ system ของเขาเลยอยากเป็น car interface แบบ design พวกระบบ EV cars จอ Tesla อะไรเงี้ยเขาจะมีแบบ separate library เลยก็ต้องไปศึกษาเอาแต่ส่วนใหญ่มันจะมีแบบ resources ออนไลน์หรือไม่ก็ไปดูใน Figma community file ก็มีเหมือนกันค่ะแล้วก็ทริคที่3ก็คืออันนี้เป็นทริคส่วนตัวที่เราก็ยังใช้อยู่เหมือนกันก็คือเวลา Apple Design Awards ออกมาแต่ละปีอะหรือว่าเราเห็นแบบแอปอะไรที่มันแบบคนใช้เยอะๆหรือว่าแบบกำลังแบบ trendy อะเราก็จะดาวน์โหลดแล้วก็เอามาทำโฟลเดอร์ใน iPhone อันหนึ่งเรียกว่า Design Snacks แล้วเราก็จะมา analyze แบบเทรนด์ใหม่ๆก็มีอีกเว็บก็คือเว็บ Mobbin ถ้าใครแบบไม่อยากโหลดหรือว่าแบบเต็มในโทรศัพท์ Mobbin เขาก็จะมี screenshots แบบ save ไว้แล้วก็เข้าไป browse ดูในนั้นได้เหมือนกันแล้วก็ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
ออกมากินลันช์ข้างนอกแต่ว่านี่เดี๋ยวนัดเจอเพื่อนไปเอาหนังสือเพราะว่าชีเพิ่ง publish หนังสือเกี่ยวกับ how to invest แบบ 101 for Gen Z อย่างเงี้ยแต่ว่าชียังเป็น PMM อยู่ที่ Google นะก็เดี๋ยวแอบไปดูกันว่าที่ออฟฟิศเขามีอะไรให้กินบ้างShe's a PMM at Google. So Ashley entered the company through a college internship at the company, and so I applied to the Bold internship program at Google. It's called the Business Internship Program now. Thank you ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วฝากคอมเมนต์นิดนึงว่า prefer ภาษาบล็อกภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษถ้าใคร prefer ภาษาอังกฤษให้คอมเมนต์ธงอเมริกาแต่ว่าถ้าใคร prefer บล็อกภาษาไทยให้คอมเมนต์ธงไทยเราจะได้รู้ว่าบล็อกอันถัดไปเราทำเป็นภาษาอะไรดีแล้วก็ฝาก support channel นี้ด้วยฝาก subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะพามาแวะ Ferry Building ก่อนกลับไปทำงานที่นี่ฉันชอบมีช็อปแบบน่ารักขาย pastries ขายพวกแบบ ceramics อะไรเงี้ย Can you help me pick some persimmon? Yeah, how much would you like? Apple pay please Hiโอเค ตอนนี้ถึงบ้านแล้วพร้อมฮีเตอร์ที่เขามาฟิกซ์คืนนี้จะได้ไม่ต้องนอนใส่เสื้อหนาว แต่ว่าตอนนี้เรากำลังดีไซน์โปรเจกต์อันใหม่อยู่ให้ทำ mock-up ให้ founders ไป present กับ investors เพิ่งเปลี่ยนโปรเจกต์มาทำเป็น AI tool วันนี้แหละ แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ออกแบบแนวนี้ ถ้าใคร follow เราใน Instagram จะรู้ว่าเราใช้ AI ในการทำงานเยอะมากแบบใช้ Claude ใช้ ChatGPT ใช้พวกแบบ vibe coding tools แบบ Lovable, V0, Figma Make, Prototype เกือบทุกวันเลยแต่ว่าตัวเราเองยังไม่เคยดีไซน์ AI software เองเลยตอนนี้ก็เลยมานั่งอ่าน guideline เกี่ยวกับการออกแบบ AI product ตอนนี้เราชอบอ่าน The Shape of AI แล้วก็มี People and AI Guidebook เดี๋ยวแปะไว้ตรงนี้พูดถึง AI product แล้วอยากแนะนำให้เพื่อนๆไปดู Anthropic นิดนึงเพราะว่าส่วนตัวแล้วเราชอบแบบ personality ของแบรนด์มากอย่างเช่นแบบ micro animation เล็กๆอะไรเงี้ยมันทำให้มันแบบ AI product มันรู้สึกมัน human ขึ้นมันแบบน่า approach แล้วพูดถึง micro animation เนี่ยอยากให้เพื่อนๆไปดูเว็บไซต์อันนี้มากชื่อว่า Design Spells เป็นเว็บไซต์ที่แบบรวมพวก micro animation uniqueแบบเป็น library เลยแล้วคนที่ทำเป็น design engineer ที่ Melbourne ชื่อ Chester เป็นเพื่อนเราเองตอนนี้อยู่สิงคโปร์จะรวมพวกแบบ interaction ที่มัน unique แล้วก็แบบแปลกๆแบบใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครแบบต้องการหา inspiration ก็ไปดูอันนี้ได้ตั้งแต่ AI ออกมาแล้วก็ vibe code ไม่หยุดเลยบางครั้งทำอะไรที่มันแบบไม่ make sense ด้วยซ้ำหรือทำอะไรแปลกๆอย่างมีอยู่ช่วงหนึ่ง obsess กับ mosaic art มากก็เลยนั่งทำ generator ใน Figma Make ที่แบบเปลี่ยนวิดีโอให้กลายเป็นแบบ emoji mosaic art แล้ว Figma ก็ติดต่อมาว่าขอฟีเจอร์งานอยู่บน Billboard Campaign ได้ไหมแล้วเราก็บอกจะดีหรอรู้สึกว่ามันแบบมันดูติงตองยังไงก็ไม่รู้เนาะแต่ก็นั่นแหละ
อาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งกลับมาจากนิวยอร์กไปถ่ายแคมเปญมาที่ตอนนี้อยู่บน NASDAQ Building ที่ Times Square แต่คือพอเห็นของจริงอันนั้นคือเห็นแบบครั้งแรกเลยเขาไม่ได้แบบส่งดราฟอะไรอย่างงี้มาเลยไม่รู้ว่าแบบหน้าเราจะใหญ่ขนาดนั้นอะเพราะว่าเราส่ง hand off ไฟล์ไปให้ทีมแล้วเขาก็มีทีมคนทำ animation คนทำ placement ว่าแบบอะไรอยู่ตึกไหนอะไรแบบ scale composition มันแบบดีใจที่แบบวันนั้นเรากินพิซซ่าแล้วมันไม่มีอะไรติดเป็นแบบ favorite project ของปี 2025 ที่ทำมา so far เลยค่ะอันนี้เป็น raw file ที่เราส่งไปให้ทีมแต่เดี๋ยวจะแปะพร้อมให้เพื่อนๆลองเอาไปเล่นที่บ้านกันแต่ว่ากว่าจะมาถึงจุดๆนี้ได้เหนื่อยมากใช้ไปประมาณ200 กว่า revisionโอเคตอนนี้ทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดแล้วก็เดี๋ยวไป birthday party ของพี่น้ำฟ้าตอนนี้เป็น data engineer ที่ Roblox ตอนนี้เราอยากรู้จักคนไทยที่ทำงาน in tech เพิ่มก็เลยให้เพื่อนแบบช่วย intro พี่น้ำฟ้ามา so ไปแต่งตัวกันรู้ว่าเดี๋ยวจะไปกินอิตาเลียนก็เลยต้องพักแลคเทสตอนนี้แบบกินนมกินชีสที่อเมริกาไม่ได้เลยแบบแพ้มากปวดท้องมากแต่ว่ากลับไทยไปกิน after you อะไรเงี้ยไม่เป็นนะเหมือนมีอะไรแบบอยู่ในนมวัวของที่เนี่ย so ต้องแพ็คอันนี้ไปเราจะได้กินพาสต้าแบบมีความสุข